ที่ต่อเสร็จไปเมื่อวานนะครับ แต่ตอนนี้รื้อหลังคาออกนะครับ ใช่จะได้เอาคนใส่เข้าไปเนี่ย แล้วก็มี จะมารีวิวทีละอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีคนนี้ด้วยคนทำงานในเครื่องบิน ใช่เหรอ ถือด้วย แล้วก็มีรถ เครื่องนี้ด้วย นี่เป็นรถตำรวจหรือเปล่า แล้วก็มีรถอันนี้ด้วยรถ น นี่เป็นรถขนอะไรครับเนี่ยนี่ เฮ้ยไหนมาดูสิ รถขนอะไรด้านหลังมีอันนี้ด้วย รถขนสัมภาระหรือเปล่า คนของหรือเปล่า ของ กับ ค ร รับ ถตำรวจ ขนของไปใส่เครื่องบิน อืม อืม ไหนใครจะรับบทเป็นตัวไหนเอวารับบทเป็นตัวไหน หนูขอรับบท พี่จะเป็นตำรวจ หนูจะเป็นไอ้ตัวนี้ โอเคได้เลยแล้วคนส่งของ อ้าวดูเครื่องบินไหม นี่ไงเครื่อง เครื่อง บิ บิ น น นี่จะเป็นเครื่องส่วนของทางเครื่องบินนะครับ ทางขึ้น อันนี้เป็นทางขึ้นนะครั แล้ บ วก็จะมีคนอยู่ด้านใน3 คนนะครับ แล้วก็มีคนขับ1 คน แล้วก็มีรถด้วยครับ ตรงนี้ มีรถ ดูแล้วแล้วก็คนขับ แบบนี้เลยมาเราจะมารับบทเป็นตัวละครพี่จะเป็นตำรวจเอวา นี่ภายในเครื่องบิน ใช่ ช่วยด้วยเพื่อนรถฉันพ่วง อันนี้เปิดหลังคาอยู่นะ ใช่ มันสามารถปิดได้ใช่ไหม ใช่แต่เราต้องรื้อเพราะว่าเราจะถ่ายคลิปนี่รถตำรวจไป เพื่อน รถตำรวจจะขับไป เพื่อน เฮ้ยรถมันลอยไม่ได้รถตำรวจขับ เอาคุณนะเพื่อนโทษทีนะฉันเพิ่งไปร้านซื้อปีกอะ ฮะ เพิ่งไปร้านซื้อปีก มีด้วยเหรอ ไฟ มีด้วยเหรอร้านซื้อปีกด้านในเครื่องบินก็จะมี เพิ่งไปรื้อ ก๊อกน้ำด้วยนะ ตรงนี้ แล้วก็มีที่เก็บของ แล้ววันนี้ก็จะเป็นพนักงานน้อยนะ นี่สังเกตนะครับ ตรงนี้คืออะไร เป็นสติกเกอร์นะครับ ที่รถก็มีป้ายทะเบียน เป็นสติกเกอร์มาให้ติด อันนี้เป็นรถทำเสียง สังเกตที่ปีกเครื่องบินนะครับ จะมี เขาเรียกว่าใบพัดเครื่องบิน นี่ตรงใต้ปีก แล้วก็มี2อันด้วยครับ แล้วก็มีล้อด้วย มีล้อด้วยครับล้อ เครื่องบินลำนี้ต่อ2 วันนะครับ ใช้เวลาต่อนานมาก ใช่ 400 กว่าชิ้นนะอืม ไปทันที ที่นั่ง โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบให้เสร็จแล้วกันนะ ประกอบเสร็จ นั่งตรงนี้แล้วกันหัวทิ่มเพื่อนช่วยด้วยฉันหัวทิ่ม แล้วก็มีคน โอเคยังอธิบายหมดหรือยัง มีคนอยู่ในนี้กี่คนนั่นเนี่ย มันจะมีห้องน้ำเนี่ยในเครื่องบินอะ อืม ในรถไฟก็ยังมีห้องน้ำเลยในเครื่องบินก็ต้องมีห้องน้ำนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็ต่อเสร็จแล้ว เย้ อืม นี่ก็จะมีคนนะ แล้วก็มี เอามาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะ เลโก้เครื่องบินหลังจากต่อมา2 วัน 2 วัน เต็มเลยไหนดูสิ นี่ก็จะมีคนนะ แล้วก็มีตำรวจ นี่รถตำรวจด้วย แล้วก็มีเครื่องบิน ใช่ เครื่องบินเนี่ยใหญ่มากเลยนะ มีตัวหนังสือด้วยตัวหนังสือ สติกเกอร์ไง ส มี ติกเกอร์ ใช่ ตอนนี้เอวาจะรับบทเป็นตัวละครไหนครับ เป็นตัวผู้หญิงครับ ที่เป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วเปิดประตูได้หลังให้หนูเลย นี่คือตรงนี้สิ เนี่ยทางขึ้นเนี่ย อืม ทางขึ้นเขามี ในห้องโดยสารมีสามารถเอาคนเข้าไปไว้ได้ด้วย ใช่ แต่ตอนนี้คนยังไม่ได้เข้าไป ใช่ใช่ใช่ อืม เอวาเรายังไม่ได้เข้าไป เราต้องยืนรอด้านนอกก่อน นี่ฮะเดี๋ยวดูตัวเครื่องบินหน่อยสิ นี่ นี่ครับ ใหญ่ไหมกว้างใหญ่ไหมครับ อืมสวยมากเลย ใช่ ลำใหญ่ ต่อช่วยกันมาเรื่อยๆจนเสร็จ ช่วยกัน2 วันนะครับ ต่อช่วงกลางคืน มันใหญ่มากจ โอเค ริง วันนี้ เดี๋ยวเราทำตกแต่งเพิ่มเติมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ๆครับ โอเค ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ตอนนี้เราต่อเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ เหลือเป็นส่วนประกอบแล้ว เหลือรถ นี่ ที่
ทีมงาน เป็น ผู้ เค ช่ รื่ ว อย งบินแบบนี้ครับนี่เป็นเครื่องบินแบบนี้ครับ เป็นแบบวิวบินไปเลยเนี่ยนี่ ครับ ใช่แล้ว บินไปชนกล้องเลยครับ ในที่สุดก็ต่อเสร็จสักที จ้า นี่คือ วันนี้เราทำอะไรกันครับ ต่อย ต่ ก็ อ เค เล รื่อง โก้ บิ เครื่ น อง ค บิ รับ นครับ กี่ชิ้นนะ463 ชิ้น สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้ นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้สวัสดีกันนานเลยอ่ะ ไม่ได้สวัสดีนานพูดไม่ชัดเลย ห่างหายกันไป 2 เดือนนะครับ 2 เดือนวันนี้กลับมาต่อเลโก้เครื่องบิน ใช่ นี่คือส่วน เครื่องบิน หัว โดย ข สา อ ร งเลโก้นะ นี่ครับ นี่ส่วนหัวครับ อืม ส่วนหัวของเลโก้ อันนี้ต่อเป็นวันที่ 2 แล้ว นี่คือ วันที่ ลำตัว 2 ครับ นี่ นี่ ส่วนตัวเครื่อง ลำ บิ ตั น ว ถ้าเสร็จแล้ว ข้างในมีผู้โดยสารด้วยนะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ อันนี้เสร็จประมาณ อันนี้คือ ครึ่งหนึ่งละ นี่ โอ คือ เค นี่คือใบพัดครับนี่ใบ โอเค พัด ครับ โอเค ใช่เสร็จไปเกือบครึ่งแล้ว โอเค เรามาต่อกันเลย ลุยต่อ ต่อปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ตอนนี้เราต่อเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ เหลือเป็นส่วนประกอบแล้ว เหลือรถ นี่ทีมงาน เป็น ผู้ เค ช่ รื่ ว อย งบินแบบนี้ครับ นี่เป็นเครื่องบินแบบนี้ครับ เป็นแบบวิวบินไปเลยเนี่ย ครับ ใช่แล้ว บินไปชนกล้องเลยครับ ในที่สุดก็ต่อเสร็จสักที